มีในข้างพุทธกาลมีภิกษุหลายรูปที่ท่านไปภาวนาปฏิบัติที่ต่างๆบางองค์กำลังจะลงอาบน้ำกำลังนุ่งผ้าน้ำอาบก็แหละจะลงอาบน้ำริมสระพอจะลงอาบน้ำก็เห็นดอกบัวดอกหนึ่งอยู่ในสระนั้นแล้วก็นั่งธรรมดาอยู่นี่กำลังจะอาบน้ำอยู่นี่ก็ดูดอกบัวว่าดอกบัวดอกนั้นมันเกิดขึ้นมาตัวจะพ่นน้ำขึ้นมาเนี่ยต้องใช้เวลานานพอสมควรขณะมันอยู่ในน้ำกว่ามันจะออกเป็นตุ่มออกมาจากเง่าบัวนั้นต้องใช้เวลานานหรือบางดอกก็ไม่สามารถจะโผล่ขึ้นจากน้ำได้เลยถูกเต่าถูกปลาต่างๆกัดกินเป็นอาหารไปเสียดอกใดที่ผ่านพ้นจากน้ำขึ้นมาเป็นดอกหรือบานก็ได้อย่างนี้แสดงว่ากำลังของดอกบัวนั้นมีมากพอสมควรถึงอย่างไรก็ตามถึงดอกบัวนั้นจะโผล่ขึ้นมาบานแล้วก็ตามอีกวันหนึ่งข้างหน้าดอกบัวดอกนั้นจะร่วงโรยไปมันก็จะเน่าไปเสียความสวยงามของดอกบัวก็หมดสภาพไปท่านพิจารณาเรื่องนี้ยังโอปนัยโกน้อมดอกบัวดอกนั้นมาพิจารณากับตัวเองว่าดอกบัวนั้นกับสังขารร่างกายเราเนี่ยเหมือนกันธาตุประเภทเดียวกันคือธาตุตัวกันในไตรลักษณ์คืออนัตตาเมื่อธาตุเราเกิดมาในเบื้องต้นก่อนจะผ่านเป็นมนุษย์หรือเป็นคนขึ้นมาในถึงอายุถึงปุณนี้นั่นว่าผ่านอุปสรรคความตายมามากทีเดียวบางทีบางคนเกิดรุ่นเดียวปางเดียวกันหรือปีเดียวกันเขาก็ตายไปก่อนเราเสียนับไม่ถ้วนประมวลไม่ได้อันนี้เราเกิดมาอายุถึงปุณนี้จนถึงได้บวชเป็นพระในภาวนาปฏิบัติเพื่อบุญวาสนาบารมีของเราแต่ถึงอย่างไรก็ตามเรื่องอายุยืนยงเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ความตายนั้นเป็นอีกจุดหนึ่งเมื่อหากว่าเราตายไปแล้วก็หมดสภาพไปเสียก็เหมือนดอกบัวดอกนั้นน่ะเมื่อมันเน่าลงเป็นดินเป็นหน้าไปแล้วก็หมดสภาพไปหาดอกบัวไม่ได้ในธาตุสี่เราก็เหมือนกันเมื่อมันตายไปผุพังเป็นดินน้ำลงไปแล้วก็หมดสภาพไปจากตัวตนคือตัวอนัตตาเต็มที่ถ้ายังน้อมดอกบัวดอกนั้นมาหาตัวตนน้อมตนไปสู่ดอกบัวดอกนั้นเป็นสภาพธาตุเหมือนกันเกิดขึ้นจากสังขารปรุงแต่งขึ้นเหมือนกันการใช้ปัญญาพิจารณาอย่างนี้ก็เกิดความสลดสังเวชใจขึ้นมาจิตมีความสงบแล้วก็ถอนขึ้นมาใหม่เมื่อถอนขึ้นมาใหม่ก็พิจารณาเรื่องเก่านั้นอีกละเอียดขึ้นทีนี้พิจารณาดอกบัวดอกเดียวนั่นละเอียดขึ้นพิจารณา2 ครั้ง3 ครั้งยิ่งพิจารณาเท่าใดยิ่งละเอียดมากขึ้นเท่านั้นเนี่ยขอวัตถุสิ่งเดียวกันแต่พิจารณาหลายรอบหลายครั้งหลายหนอาศัยสมาธิเป็นหนุนไปในตัวด้วยการรู้เห็นในการใช้ปัญญาพิจารณาธรรมะก็ชัดเจนขึ้นจนหายสงสัยในที่สุดพระองค์นั้นขนาดอังสายังไม่ได้ใส่ไปด้วยนุ่งผ้าอาบธรรมดาแต่เป็นผ้าอรหันต์ได้ดูสิไปนั่งสมาธิที่ไหนนั่งสมาธิที่ไหนดูสิประวัติเบื้องอย่างนี้ท่านกำลังนั่งยองกำลังอาบน้ำอยู่เนี่ยเอาดอกบัวพิจารณาอย่างนี้เป็นผ้าอรหันต์ในขนาดนั้นเลยโดยไม่ต้องอังสาก็ไม่ได้ใส่ไปด้วยเป็นผ้าอรหันต์ซะก่อนนี่อาบน้ำทีหลังคือใช้เวลาพิจารณาธรรมะหรือปฏิบัติธรรมะช่วงระยะสั้นๆเป็นพระอริยเจ้าได้นี่สำหรับผู้ฉลาดในการใช้ปัญญาคือการใช้อย่างนี้เป็นอุบายประกอบอย่าง